like this, man. Y'all check this dope shit out. ถึงแล้ววันนี้นัดพี่แอมแต่ว่าก่อนเจอพี่แอมเรามาหาพี่นินกันถึงยังเลย คิดถึงอีกแล้ว คิดถึงทุกอาทิตย์เลย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหหล่อเหลือเกิน นี่เหมือนเดิมเนี้ยเหมือนตอนมาเลย มาไงกลับไปอย่างนั้นเลย มันก็คือแทง ใช่ เปลี่ยนไอตัว ใช่ เนี้ยเหรอ ใช่แทงเพิ่มขนาด อืม อ่า แค่เนี้ย ใช่ ที่เหลือใช้ของเดิมหมด นี่โอเคเหมือนกัน ฟาบ แหม่เนี่ย แบบฟาบเลยฮะ ได้เรื่องแทงเนี่ยถนัดมากเห็นปะมันจะหลวมพอดีเป๊ะเลย ไม่ถนัดได้ไงลูกหนึ่งแล้วอ่ะ อืม เออ เอาคันเทพใช่ไหม อ๋อจะพอดีเป๊ะคือแค่เปลี่ยนเฟืองนิดง่ายนิดเดียว ใช่ไปแทงขยายเฉยๆเนี่ยไปแทงขยาย อ๋อคือมันก็เปลี่ยนเฟืองอ่ะ มันก็ไปล้างเฟืองเก่าออก แล้วก็แทงเฟืองขึ้นมาใหม่ให้มันตรงกับหัวเข้าเค ดีเป๊ะ อืม งานเยอะไหมลูกพี่ เรื่อยๆยุคโควิด เรื่อยๆนะ ดู ยุคโควิด ดูยุคโควิดดี ยังดูงานดิ โอ้ เคยังเต็มอยู่เลย มาใหม่อีกแล้ว Get ready to drop this shit like this, man. Y'all check this dope shit out. โอเคเราก็มาถึงที่อู่พี่อ๋อแล้วเมื่อกี้เราแวะไปหาพี่นินไปเอาดุมแทงดุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องขอบคุณพี่นินที่จัดการเป็นธุระให้เดี๋ยวเราลองมาเอาเพามาเสียบดูครับเรานัดพี่แอมมาด้วยวันนี้หลักๆวันนี้คือเรานัดเจอพี่แอมนะครับพี่แอมว่าจะเอาโทโบอีกลูกหนึ่งมาให้เราลองดูน่าจะอยู่ข้างในแล้วล่ะนี่เอาดุมเข้าไปข้างในแล้วนี่มาหยิบกล้องโอ้โหดูป้ายเยอะเหมือนเดิมนี่เราไม่ได้เข้ามานานมากครับต้องมีอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ไม่ได้เข้ามาอู่เลยดูป้ายยังคงจอดอย่างเนืองแน่นนี่พี่แอมมาแล้วพี่แอมเอาโน้ตนิสโมมาไม่รู้แกไปไหนจะข่าวเปลี่ยนเครื่องแล้วด้วยใส่ได้เราเทสดูก่อนวันนี้หน่อยไม่อยู่โอ้พอดีเป๊ะเลยก็โอเคครับเราเมื่อกี้ลองเอาดุมที่พี่นินจัดการให้นะครับแล้วก็เอาเพาที่เรามีอยู่ลองเสียบเข้าไปตอนนี้เสียบเข้าไปดีเป๊ะเลยเดี๋ยวรอหน่อยมาก็จะให้หน่อยดูว่าตำแหน่งเพาที่เราเอามาเนี่ยมันพอดีเป๊ะไหมมันสั้นไปไหมหรือยาวไปไหมอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ค่อยขั้นตอนต่อไปแล้วพี่อ๋อบอกว่าอาทิตย์หน้าช่างโอ่งน่าจะมาแล้วตอนนี้ช่างโอ่งไปทำงานให้อีกที่หนึ่งอยู่แล้วน่าจะเสร็จแล้วกลับมาอาทิตย์หน้าพี่อ๋อกะว่าจะให้ขึ้นให้กับน้ำส้มก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ้ามาอีกทีคงคิดว่าน่าจะมาถ่ายพี่โอ่งเนี่ยขึ้นเฮดเลยครับจะถ่ายตอนแกดัดคือตรงเนี้ยที่เราเลือกรองานเฮดจากช่างโอ่งเพราะว่ามันเป็นงานแฮนด์คราฟต์แบบงานดัดอะที่เดี๋ยวนี้มันหาคนทำแบบนี้ยากแล้วครับหายากมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานเชื่อมซะมากกว่าดัดเบอร์เนี้ยญี่ปุ่นยังไม่มีแล้วเลยญี่ปุ่นเนี่ยต้องให้พี่โอ่งเนี่ยดัดให้เลยลองคิดดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่แอมก่อนตอนนี้เครื่องเต็มเลยช่วงนี้อาบีเรามา อาบีทั้งนั้นเลยนี่เรามาเจอพี่แอมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวพี่เก่งก็มาด้วย มาด้วยกัน โอ้ไหนเครื่องพี่อ่ะ นี่ อันนี้เครื่องพี่ อันนี้เครื่องอ๋อ อันนี้ของพี่อ่ะเนี่ย อันนี้ของพี่ครับใส่ปู โอ้พี่กำลังทำอยู่พอดีเลย ทำอยู่พอดีเดี๋ยวใส่ฝาอันนี้แล้ว เฮ้ย ฝาเสร็จแล้ว นี่ใช้สิทธิพิเศษดิ ไม่ใช่สิ่งพิเศษทำไม่นานแล้วอธิบายก่อนทำไม่นานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเพิ่งจะของครบแล้วก็ค่อยๆเริ่มประกอบ ก็บอกเพื่อนบอกอ๋อไว้ว่าถ้าเครื่องเสร็จเป็นตัวเดี๋ยวจะเอารถเข้ามาคือไม่อยากเอารถจอดตากแดดเพราะรถเราเก่าอะไรมันหายากมันจะได้ขนาดนี้ซาโจ้อุปถัมภ์มาเยอะ เห็นพี่อ๋อบอกเดี๋ยวก็จอดข้างน้ำส้มไหมเหรอ ฮะ จอดแทนน้ำส้ม จับแทนเลยดีกว่า แบงค์จะทำสวนตำลึงกับพี่อะ นี่คนคนนี้ทำรถไม่หยุดไม่หย่อนจริงนะครับ อยู่ดีนี่ประกอบเครื่องปู่ใหม่ซะแล้ว ใช่
อันนี้เป็น RB26 อ่ะพี่ RB26 เลยครับ แล้วเครื่องเก่าอ่ะ เก็บไว้ ครื่องเก่าก็ในรถ RB26 เหมือนกัน แต่เก็บ เครื่องเก่าเก็บไว้ครับ อันนี้คุยกับอ๋อทีแรกว่าอยากแบบเนี่ยเห็นเขาทำกันก็เลยแบบช่วงนี้ RB กำลังมาใช่ไหม เราก็เลยบอกว่าขอสเต็ปรถถนนหน่อย บอกพวกแต่ดูจากท่าทางเพื่อนทำให้สเต็ปน่าจะไม่ค่อยเอาถนนแล้ว น่าจะเหนื่อยหน่อยปู แล้วคือไงพอเครื่องตัวเก่ามันก็ดี น่าเก็บไว้มากกว่า เครื่องตัวเก่ามันก็ดีแต่เครื่องตัวเก่ามันเป็น N1 มันน่าเก็บไว้เราก็เลยทีแรกคุยกับอ๋อว่าอ๋อเอาเครื่องรถมาทำดีกว่าอ๋อบอกว่าไม่ต้องหรอกซื้ออุปกรณ์ทำใหม่ตัวเลยอันนั้นเก็บไว้ก็เลยคือของฝาสูบพี่มีอยู่แล้ว บางอย่างก็คือแบบเรามีของมีอะไรซื้อเก็บไว้บ้างอยู่แล้วแต่ทีแรกก็เลยเนี่ยมานั่งใส่จนนี่แหละไม่มีเสื้ออ๋อก็หาอุปกรณ์บางอย่างมาให้ อันนี้คือพี่เริ่มจากแค่ฝาเหรอ มีแค่ฝาอย่างเดียว แล้วเสื้อไปหามาจากไหนอ่ะ เสื้อก็ซื้อเอาเลยซื้อบ้านแล้ว เอาเหรอ ซื้ออะไรบ้างใช่ แล้วเกียร์ เกียร์ก็เกียร์ในรถนะฮะ อ๋อใช้เกียร์รถ ใช่เกียร์รุ่นเก่าเลยครับ อ๋อพี่ถอดเฉพาะแค่ท่อนโตออกไป แค่เสื้อใช่ก็เสื้ออุปกรณ์คอยดี อ่า ก็คือคอยดีแต่งที่มีอยู่แล้ว ชุดเทอร์โบเกนดี้ชุดอะไรเข่าเฮดเดอร์มีหมดอยู่แล้ว คือขาดแค่เสื้อสูบแล้วก็พวกลูกสูบอะไรพวกเนี้ยก็อ๋อจัดการให้หมดเลย แล้วนี่สเต็ปใส่อะไรไปบ้างเลยพี่ ก็ ลูกก้านคอปะเนี่ย เข้าอย่างเดิมอีกเดียว คอไปอย่างเดิมนี่ลูกของอะไรอ่ะทำไมมัน ลูก CP ลูก CP ก้านโตเม่ อือฮึ แล้วก็น็อต ARP ทั้งหมด แล้วฝาเต็ม ฝาเต็มพิกัด แคมใช้อะไรอะพี่ แคม 272 ลิตร 11 กว่าต้องมารู้ต้องถามสเปคอ๋อจัดการให้หมดเลย อันนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย คือไม่ได้รู้เลย ไม่ได้รู้เลย แล้วบอกเขาบอกว่าพัน บอกเขาว่าไม่ถึงบอกเขาว่า 800 แต่เขาบอกว่าทำเผื่อไว้ก่อนจะใช้อะไรเขาว่ากันเหมือนว่าจูนพันแล้วก็ลดเอาเหลืออะไรเงี้ยแต่ทำใจกับอ๋อแต่อ๋อบอกว่าไม่รอเขาการันตีว่าขี่ไม่รอขี่ปกติแล้วก็โอเค แต่ตอนทำรอหน่อย ต้องทำรอหน่อยใช่2009 2009เลยเหรอ ไม่รู้8หรือ9ไม่รู้แต่รู้การข้อ อ๋ออันนี้เครื่อง RB ที่จะใส่ของอาร์ม2แน่เลยใช่ไหม น่าจะ ใช่ คนนี้เขา ใช่ครับ คนนี้เขาเดิมขับไม่มีอยู่จริง ใหม่ทุกชิ้นมาเครื่องยังใหม่เลย ใหม่ทุกชิ้น โหดจัดเลยอะ อันนี้เก่าซะมากกว่า เอาแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้พอแล้ว หาเครื่อง RB ให้ได้ก่อนตอนนี้ โอ้โห หายาก เมื่อไหร่โทโบไซส์ของพี่ที่ใส่เนี้ยเอามาแล้วยัง เทอร์โบมาพร้อมกับเทอร์โบอ๋อ เอาสั่งเบอร์ใหม่เลยเหรอ มาของสั่งเพิ่มสเปคใหม่ลูกเก่าเพิ่มสเปคใหม่ อ๋อโทโบยังไม่เสร็จ เทอร์โบทำอยู่เป็นเทอร์โบของที่มีอยู่แล้วแล้วก็มาทำใหม่ อ๋อ ยังไม่เสร็จ นี่แค่วันนี้ประกบฝา เดี๋ยวประกอบฝาเดี๋ยวเนี่ยมาของมาหมดแล้วนี่ อ๋อฝาอยู่นู่น ฝาอยู่นู่นประเก็นเพิ่งมาไงก็เดี๋ยวใส่แบบนี้แหละ อ๋อ ดีพี่มาทำเดี๋ยวมาจอดข้างๆผมเวลาผมมาได้มีเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวพี่จอดเป็นแบงค์เลยอะพี่ไม่เสร็จเป็นแบงค์ไม่ต้องออกอะอย่างนี้เดี๋ยว ไม่เอางั้นไม่เอาโหนี่เครื่องเลยเต็มไปหมดเลยนี่ เต็มตอนนี้อาบีกำลังมา นี่ไฟไม่เดินช่างไฟจะเบิกตังค์แล้วอ่ะ เอ้า ช่างไฟบอกเบิกก่อน หิวเหล้าช่วงนี้ ไม่มีใครกินด้วยช่วงนี้ กลัวกันหมดอะ ไม่มีใครกินด้วยเลยไม่มีใครชวนเลย เหงาเลยอันนี้ ต้องกลับไปทำกับข้าวแล้ว เชฟแอปเดี๋ยวไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ โอ้โหเก็บไว้นาน นานจริง โอ้โห นี่ยังหมุนอยู่ปะเนี่ย ฮะหมุนดิโถดิหมุนปกติหมุนเรื่อยๆเห็นเปล่าก็เลื่อยใช่ พี่อ๋อบอกว่าพอดี ใช่เหรอ พี่อ๋อโคตรแรง หมุนเลยนะ แล้วตอนแรกพี่แอมใส่อะไรอันเนี้ย เมื่อก่อนใส่2J เอาแล้วตอนนั้นออยใส่เคใช้อยู่ เหรอ นี่ออยให้พี่มา จะลูกนี้เนี่ยโคตรใหญ่เลยเนี่ย ใช่ 700-800มาแน่ไม่ต้องห่วงว่างานเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวดูดิอีกหลัง มา เฮ้ยช่วยจับไหมเก่งช่วยน้องจับไหมวางไว้เดี๋ยวไปเลย ใหญ่ไป เดี๋ยวให้หมดแล้วโอเคเอาลงมาเลยครับ โอ้ จริงพี่เก่ง ทำโคตรโหดเลยอ่ะเนี่ย พี่เก่งโคตรปั่นเลยบอกแต่มันสวยมันโหดจริง ทำโคตรโหดเลยมาดูเด็ก เนี่ยถ้าดูจากหน้ารถนะครับโทโบที่พี่แอมให้คือ แต่มันอาจจะต้องลดโครงหลังนิดนึงเพราะว่าไซส์มันสเปคใส่พวก 2J จริงๆนี่ถ้าลูกนี้ต้องมีพันนั้นเนี่ยแต่มัน
เอามาบิ้วใหม่แบบพ่นสีก็สวยนะ เนี่ยน้ำส้มก็มันมาแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็น แต่มันเต็มนี่ต้องถามเจ้าสำนักพี่อ๋อ ข้าวนัก ว่าไงดีพี่ลูกนี้ เปลี่ยนสโบยแล้ว ใหญ่ไปหรือใหญ่เกิน ไม่ต้องบูทขี่เรื่อยๆ เอาเท่ ใช่เหรอใหญ่ไหมวะพี่ โอ้ยยิงได้ ต้องลดโครงหลังอะไรไหม คงต้องรถในที่ หน้านะเครื่องเคอ่ะ เหรอ เราไม่ได้ล็อกเทคนิค ไม่รู้กันนะ2D มัน พอใหญ่ไปไหม ใหญ่ล็อก เฮ้ยเอาแล้ว ขอให้แบบออกง่ายๆหน่อย ใช่ อ๋อ ง่าย แต่จริงๆตามหลักแล้วมันต้องสโบใหญ่นะ มันถึงจะขับง่ายนะบางทีบางคนเข้าใจว่าสโบเล็กขับง่ายเนี่ย แต่เคเขาบอกว่ามันไอเสียมันเยอะมันต้องโทรโบใหญ่ นี่แหละอันนี้เลย แล้วถ้าเทียบกับลูกที่พี่แอมให้ลูกแรกอ่ะ เป็นรุ่นเล็ก อันนั้นเล็กกว่า อันนั้นเล็กเหรอพี่ อันนี้หนอบอกจะได้ประมาณ1,000 กว่าม้า เครื่องน่าจะออกมาอยู่ข้างนอก เอาจริงดิแต่ว่าพอมาวางมันโหดดีนะ ไม่ใหญ่หรอก มันดูเต็มมากเลยนะ นี่ไปพ่นพอดโค้ดหน่อยรอเลยอะ มันก็โหดเลย ในรูปโหด เชื่อหมอดิ หมอให้ใช้ลูกนี้อ่ะ อ้าวลูกนี้เลย หมอออกแล้วรูปนี้เหมือนกับเราออกโลบูธได้สบาย อันนี้ไม่รู้น้องอยากพี่จัดให้ อย่างเดียวเลย ไม่ได้คิดว่าลูกพี่จะชอบด้วยนะเนี่ย ๆแต่ถ้าติดบูธก็บ้านเลขที่เท่าไหร่จำด้วยนะ ถ้าติดบูธก็ตัวใครตัวมันใช่ไหม น่าจะเอาเรื่องอะ เรียกพี่ลองนั่งพี่ขอดูงานเดียว ใช่ เมื่อก่อนวิ่ง9 ต้นเหรอลูกนี้ ใช่ ของเจ๊อะ ที่คุยกับพี่อ๋ออยากให้ใส่ลูกนี้ครับ บอกว่าอเมริกาต้องฟิลนี้ แต่เราลองเทียบเอาอีกลูก อันนี้คือลูกเก่าที่พี่แอมให้นะครับ เราจะมาลองครับ สุดท้ายเมื่อกี้คุยกับพี่อ๋อบอกให้ใส่ลูกนี้ พี่อ๋อชอบลูกนี้ครับ ขอใหญ่ไว้ก่อน เอาโหดไว้ก่อนโหพอมาเทียบกันเป็นคนละไซส์เลยอะแต่พอไปอยู่ในรถอะอันนี้กลายเป็นเล็กครับ เหมือนเล็กไปนิดนึงอะคือสเตปตอนแรกที่คุยกันเราแค่แบบ เครื่องเดิมแล้วก็ยัดโทโบเลยพี่แอมก็เลยจัดมาประมาณหนึ่งแต่นี่เดี๋ยวเราก็จะไปบิวเดี๋ยวเราจะไงต้องไปพ่นพอดโค้ดดำอะไรเงี้ยครับ ติดแล้วตัด2 ทับ 3เดี๋ยวจะรู้เรื่อง ดึงแน่นอนแม่งลึกแน่นอน ยาว ไม่เป็นไรเราเน้นกินกาแฟเราเน้นโชว์ ๆเน้นโชว์ เราเน้นโชว์ เพราะยังไงโข่งอันเนี้ยมันก็เป็นน้ำแปนเดียวกับอันนั้นอยู่แล้ว ใช่ ยังไงเราก็ใส่โข่งเนี้ยตั้งไปก่อนเลย แล้วถ้ามันยานไปก็ค่อยลดโข่งเพราะยังไงสเปคมันก็เป็น T4 อยู่แล้ว ลองดูก่อน ลองงี้ดูก่อนเท่านั้นเอง ตามมันสิ ของเราไม่ไหวเราทุนไม่ถึงขนาดเขาอยู่อย่าง ARP อะ ARP ทุกตัวแล้ว ยังไง นอนลูกรอดนี่ นอนลูกลอก ARP หมดเลยไอ้ยินหน้า อย่าง ARP นี้เดี๋ยว ARP หมดเลยนี่ หมดเลยครับ เอาทุกจุดเลยอะ ทุกจุดเลย ความมันคือเบิกใหม่เลย อะไรที่มันมีเบิกอะมันเบิกหมดเลย พี่ต้องตามดิแล้วนี่ประกอบพร้อมกันเราจะยอมน้อยหน้าได้ไงพี่แอ เขา ม ใส่บะไร R32 ของเรา R20 โอ้ยแค่นี้ก็จะแพงกว่ารถแล้วมั้งโอ้ยซื้อได้อีกคันนึงเลยเนี่ย ใช่ของพี่แอมไหมเนี่ย มีหลายกล่องดิมีหลายกล่อง อย่าเพิ่งกราบดิประกอบ เค เครื่องก่อน 20มีทันกูแล้ว ไอ้เฮียที่อาร์บี26กูแน่เลย ชัวร์อันนี้มาแล้วเอาพี่ เฮ้ยยี่ห้อเดียวกัน ใช่เหรอ ตอนนี้เหมือนปั่นกันเองแล้วอะตอนแรกพี่แอมปั่นเลยสุดท้ายตัวเองก็ต้องท เจ็บ เจ็บจะมีความสุข ลาที่โยกมา ำ แล้ว อ้าวพี่หนุ่ยรีบไปไหนอะ ลา พี่หนุ่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับหัวปุ่มนะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนี่พอแล้วเห็นเสื้อขาดหวยไอ้เหี้ยงานจะทำเอาไงวะฮะ เมื่อกี้อะไรติดผมไม่รู้ดูดิ
ไม่ โอ้โห ออกสื่อเขาเรียกออกสื่อ เจ้าหญิงไม่เหรอฮะ เนี่ยมึงก็ปัดปั๊มกู ผมถูกปากป้ามึงถูกปากป้า มึงบอกกูว่ามึง พอแล้วจบอ่ะจริง เออ คนดูไม่ชอบหรอก วันนี้ขอลงรูปหน่อยได้ปะ โอ้ยแม่ต้องมี 2,000 3,000 คนเลย ใส่แมสด้วย พี่วันนี้ขอลง ใส่ รูป แม ห ส น่อย ดิ ปะ เยี่ยมน่า สื่อตำรวจจับนะ พี่วันนี้ขอลงรูปหน่อยนะใส่แมสอะใส่กองอะได้ปะขออนุญาตเราจะ มึงส่งให้แบงค์ลงมันดีกว่า พี่น้อง อีกหน่อยเดินไปสนามดิฟลำบากแล้วเนี่ยพี่หนุ่ย เพราะไม่มีใครนั่งถือแล้ว ก่อนนี้ไหว้เกือบหมด แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาหันหน้าหมีหมดแล้ว พร้อมยัง เอาปะ ฮะ ไม่เรียก ยิงไปยิงนะเอา วิ่งลงเปล่าเลย มองครัวเลยวะ นักเลงจริงๆเลยมาแล้ว ว่าสูบ7น่าจะไม่จุดระเบิด รถมี6 สูบ Get ready to drop this shit like this, man. Y'all. Drop this dope shit. แล้วมึงเป็นรถแดงเหรอกูไงอะไรตลอดอ่ะช่วยยกของหน่อย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้ใช้ตัวนี้ของเดิมเนี่ยหาอยู่เป็นอาทิตย์เนี่ยไฟโชว์อ่ะ พันดีๆเดี๋ยวปั๊บจ่าย แม่งฝรั่งสอนนู่นสอนนี่เฮียที่ไหนได้จัดสายไฟกูไม่เก็บหาอยู่เป็นอาทิตย์ หมดแล้ว เลื่อนมา นี่จอมพลัง โอ้ย เย็น ขนาดนี้เลยเหรอ เบา นี่มึงยกมือดูกระดูกมันดามด้วยเหล็กวันนี้เบาหมดแล้วกูเดินไปสี่หมดโอ้โหเป็นรอยขนแมวหมดเดินไปมึงลุกเอาเลื่อนมายกโอ้กระบะโอ้กระบะเอายาขัดมาขัดดิไม่เงาเลยเดี๋ยวเอาเกียร์ลูกลงมาเอาอะไรบ้างเกียร์ลูกนู้นไหลเอาเลย
ก็โอเคครับวันนี้น่าจะประมาณนี้คือหลักๆจริงๆเรานัดพี่แอมเอาโทโบมาให้เราลองเทียบดูเฉยๆนะครับตอนแรกว่าจะไปดูกันที่แซมบางแคแต่คือก็ไม่ได้ไปกันก็เลยแบบลองเอาโทโบมาเทียบดูผมก็แวะตอนเช้าก็คือไปเอาดุมพี่นินทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแค่แทงอย่างที่เห็นนะครับพี่นินก็จัดการให้แล้วก็เราลองมาเทียบดูแล้วกับเพาที่เรามาก็คือเสียบได้แต่ตอนนี้อยู่ที่ระยะเดี๋ยวรอให้หน่อยมาดูอีกทีนึงเพราะว่าพอดีหน่อยวันนี้หยุดนะครับก็เดี๋ยวให้ลองหน่อยลองจากการวัดระยะเพาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนโทโบตัวนี้ที่พี่แอมเอามาก็คือเป็น Boss Warner S 400เราก็ลองเอามาเทียบดูสุดท้ายแล้วพอคุยกับพี่อ๋อดันชอบลูกนี้ครับเขาบอกว่าคืออเมริกา คือมันใหญ่มากครับแต่ว่าด้วย K24 มันเป็นเครื่องที่มีไอเสียค่อนข้างเยอะคือถ้าโทโบเล็กมากเนี่ยบางทีโค้งหลังอะไรเงี้ยอาจจะมันจะแดงได้ซึ่งตอนแรกเราก็กลัวลูกเก่าเรามันจะเล็กไปเหมือนกันนะที่หลังๆผมก็เริ่มหาโทโบนั่นแหละแล้วพี่แอมบอกว่าจริงๆเขามีอีกลูกนึงแต่ตอนแรกเขากลัวใหญ่ไปนะครับก็คือลูกนี้นี่แหละเขากลัวใหญ่ไปแต่ว่าก็ลองเอามาดูกันก่อนสุดท้ายพี่อ๋อบอกว่ามันได้แล้วสุดท้ายเราก็คุยกับพี่นินนะครับพี่นินมังกี้กระดาษเขาก็ใช้นี่แหละไซส์เดียวกันเลยเมื่อก่อนใส่รถแจ๊สนะครับของต้นบาก้านะครับที่วิ่งแดกอยู่เมื่อก่อนก็คือไซส์นี้เลยครับแต่ว่าโค้งหลังอาจจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงแต่นั้นเป็น K20 ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 6-700 ม้าประมาณนั้นนะครับที่วิ่งแดกอยู่นะแล้วแต่จริงๆบอสวอร์เนอร์นี่ที่อู่พี่นินก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีอีกอันนึงมีทั้ง S300 แล้วก็ S400 ก็เลยคิดว่าน่าจะใส่ได้แต่มันอาจจะยากนิดนึงตอนที่ขึ้นเฮดเพราะว่าโทโบตำแหน่งขึ้นตำแหน่งดีกว่าเพราะตำแหน่งเพราะโทโบมันค่อนข้างใหญ่เนาะมันก็โอกาสที่จะขึ้นก็จะยากกว่าเดิมมันอาจจะติดแต่ที่เราเห็นสภาพนั้นเดี๋ยวเราขึ้นท่าไปก่อนแล้วอาจจะมาเก็บเรื่องสีอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะที่เดิมไปทำ powder coat อะไรให้มันดูดีนะครับก็คือพอมันใหญ่ๆมันก็ดูสวยแล้วครับ แต่แรงม้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันจะจบจากที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือ K24 มันสามารถใส่ไซส์โทโบที่เป็นพวก J พวก6เมตรได้เก่าที่ตอนนั้นเราคุยกันคือที่พี่แอมจัดให้เราเพราะว่าเราคุยกันที่สเต็ปเครื่องเดิมๆแล้วก็มาแปะโทโบยัดนะครับสเต็ปแบบสบายๆแบบรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่กี่ร้อยม้าแต่คือตอนนี้คือไส้ในเรารองรับไว้พอสมควรแล้วนะครับก็คืออาจจะใส่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหลีพลังเอาอย่างน้อยเราได้แบบโทโบที่มันดูเต็มๆก็เดี๋ยวเราค่อยแต่ดูทรงแล้วน่าจะต้องลูกนี้เพราะว่าลูกพี่ชอบถ้าลูกพี่ชอบก็คือนั่นแหละครับก็คงต้องตามนั้นเพราะว่าเราลองเอารูปดำไปเทียบเมื่อกี้ก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล็กไปเหมือนกันคือพอเวลาไปอยู่ในรถแล้วมันดูไม่ค่อยเต็มคือไซส์มันไม่ใช่กลางๆครับแต่คืออย่างที่ว่าถ้าเรากลางๆเราก็ต้องไปโดน position ซึ่งราคาก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่แอมนะครับก็สนับสนุนก็คือเขามีให้เลือก2ลูกนี้บอกว่าแล้วแต่เองเลยเองเลือกเอาพี่ให้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่แอมนะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วก็โอเคครับยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนอย่าลืมทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาคลิปใหม่ๆโปรเจกต์ที่ผมทำกันออกจะได้เห็นกันก่อนใครนะครับวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบายDrop this shit like this, man. Y'all check this dope shit out.